สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพวาดที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆแล้วก็สะเทือนอารมณ์สุดๆนะคะภาพ The 3rd of May 1808ของ Francisco Goya คือภาพนี้มันมีอะไรให้พูดถึงเยอะมากทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เบื้องหลังตัวศิลปินเองเทคนิคการวาดสัญลักษณ์ต่างๆเราจะมาลองดูกันค่ะว่าทำไมภาพนี้ถึงยังคงสื่อสารกับเราได้อยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับสงครามแล้วก็ความเป็นมนุษย์นะคะครับผมถ้าเริ่มจากบริบทประวัติศาสตร์ก่อนเลยนะครับภาพนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือบันทึกเหตุการณ์การประหารหมู่พลเรือนชาวสเปนที่กรุงมาดริดนะครับเกิดขึ้นโดยทหารฝรั่งเศสของนโปเลียนอ๋อค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดวันที่3พฤษภาคมปี1808ก็คือเกิดหลังจากที่ชาวสเปนลุกฮือต่อต้านกองทัพฝรั่งเศสแค่วันเดียวเองเกิดเรื่องเร็วมากเลยนะคะใช่ครับแล้วโกยาเนี่ยเขาวาดภาพนี้ทีหลังนะครับคือปี1814นู่นเลยหลังจากสงครามที่เรียกว่าสงครามคาบสมุทรไอเบเรียมันจบลงแล้วเหมือนกับว่าเป็นการบันทึกความโหดร้ายแล้วก็เชิดชูจิตวิญญาณการต่อสู้ของคนธรรมดานะครับและตัวโกยาเองล่ะคะชีวิตเขาก็น่าสนใจมากจากเดิมที่เป็นจิตรกรในราชสำนักแต่พอมาเจอเรื่องส่วนตัวอย่างปัญหาสุขภาพที่ทำให้หูหนวกแล้วก็เจอความรุนแรงของสงครามเข้าไปอีกครับผมประสบการณ์พวกนี้แหละครับที่ดูเหมือนจะผลักดันให้งานช่วงหลังๆของเขามันมืดมนขึ้นแล้วก็เจาะลึกไปในด้านมืดของมนุษย์มากขึ้นคือเหมือนความผิดหวังความรู้สึกต่อความโหดร้ายต่างๆมันแสดงออกมาทางฝีแปลงเลยอืมชัดเจนเลยนะคะชัดเจนมากครับจากที่เคยวาดภาพคนชั้นสูงสวยงามก็กลายมาเป็นการสำรวจความเจ็บปวดความไร้เหตุผลแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือแนวคิดเรื่องเสรีนิยมของเขาก็ยังอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็คือประณามสงครามแบบถึงแก่นเลยผ่านภาพนี้ไม่ใช่แค่บันทึกเหตุการณ์เฉยๆแล้วไม่ใช่เลยครับมันเป็นการแสดงจุดยืนที่ทรงพลังมากๆแล้วก็ส่งผลต่อศิลปินรุ่นหลังๆเยอะเลยครับผมทีนี้ถ้าเรามาดูที่ตัวภาพวาดกันบ้างนะคะสิ่งแรกที่สะดุดตามากๆเลยก็คือเรื่องแสงเงาที่มันตัดกันรุนแรงมากที่เรียกว่า chiaroscuro ใช่ไหมคะครับเทคนิคนี้เลย chiaroscuro การใช้ความต่างของแสงกับความมืดมาสร้างมิติสร้างอารมณ์โดยเฉพาะแสงไฟจากตะเกียงที่พื้นนะครับมันสาดไปที่กลุ่มเหยื่อตรงกลางพอดีทำให้พวกเขาสว่างวาบขึ้นมาเลยท่ามกลางความมืดรอบดูแล้วรู้สึกอึดอัดกดดันเลยนะคะๆใช่ครับแล้วเทคนิคนี้มันไม่ใช่แค่ทำให้เหยื่อเด่นนะแต่มันเน้นความเปราะบางความเป็นมนุษย์ของพวกเขาด้วยคือถ้าสังเกตดีๆแต่ละคนในกลุ่มเหยื่อเนี่ยแสดงอารมณ์ต่างกันหมดเลยมีทั้งกลัวทั้งแบบท้าทายสิ้นหวังจริงด้วยค่ะต่างจากทหารฝรั่งเศสทางขวาที่ดูเป็นแถวยืนหันหลังให้เราแล้วก็ไร้หน้าตาไปเลยครับเหมือนเป็นแค่เครื่องจักรสังหารที่ไร้ความรู้สึกใดแล้วก็มีจุดที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือชายเสื้อขาวตรงกลางที่กางแขนออกท่านี้มันสื่อความหมายได้เยอะจริงๆนะคะดูเหมือนยอมจำนนแต่ก็คล้ายกันตรึงกางเขนมากๆใช่เลยครับท่านี้เลยครับที่เป็นจุดสำคัญเลยมีการตีความกันเยอะมากว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละการเป็นมรณะศักดิ์ขีเหมือนความบริสุทธิ์ที่กำลังจะถูกทำลายแล้วแสงสว่างที่ส่องไปที่เขามันยิ่งเน้นประเด็นนี้เข้าไปใหญ่เลยๆขณะที่คนกระทำอยู่ในเงามืด ครับผมเป็นการปะทะกันของมนุษยธรรมกับความไร้มนุษยธรรมแบบชัดเจนมากซึ่งตรงนี้มันทำให้ภาพนี้แตกต่างจากภาพสงครามในยุคเดียวกันไปเลยนะคะปกติเราจะเห็นแต่ภาพแนววีรกรรมการเฉลิมฉลองชัยชนะอะไรแบบนั้นถูกต้องเลยครับนี่คือความปฏิวัติของโกยาเลยเขาเปลี่ยนแนวทางการวาดภาพประวัติศาสตร์ไปเลยจากเดิมที่มักจะเน้นเชิดชูผู้มีอำนาจผู้ชนะมาเป็นการให้เสียงกับเหยื่อให้เห็นความเจ็บปวดตั้งคำถามกับความหมายของสงครามจริงๆอ่ะอ๋อคือไม่ได้เล่าเรื่องจากมุมของผู้ชนะอย่างเดียวครับแล้วความดิบทางอารมณ์ความตรงไปตรงมาแบบนี้แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญมากๆให้ศิลปินยุคหลังๆอย่างมาเน่หรือโดยเฉพาะปิกัสโซในภาพกัวนิก้าเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าได้รับอิทธิพลเรื่องพลังการประท้วงนี้ไปเต็มฟังดูแล้วภาพนี้มันก็เลยยังคงสำคัญมากๆแม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วใช่ไหมคะมันมีความหมายกับเราในปัจจุบันยังไงบ้างคะๆแน่นอนครับเพราะว่า
โศกนาฏกรรมหรือความขัดแย้งที่มันโหดร้ายเนี่ยมันไม่ได้หายไปจากโลกเราเลยใช่ไหมครับภาพของโกยาเหมือนเป็นกระจกสะท้อนความรุนแรงที่มันยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในมุมต่างๆของโลก อืม มันเหมือนบังคับให้เราต้องมอง ต้องเห็นผลกระทบที่เกิดกับคนธรรมดาแล้วก็ท้าทายให้เราตั้งคำถามเรื่องศีลธรรม เรื่องมนุษยธรรมเวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นมา มันกระตุ้นให้เราต้องคิดว่า เรากำลังมองสถานการณ์ต่างๆ ผ่านสายตาของใครกันแน่ สรุปได้ว่า The 3rd of May 1808 นี่ไม่ใช่แค่ภาพบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่เหมือนเป็นคำประกาศที่ดังมากๆ ถึงราคาที่ต้องจ่ายในสงคราม แล้วก็ความเปราะบางของความเป็นมนุษย์จริง ทั้งองค์ประกอบภาพ การใช้สี แสงเงา เพื่อจะถ่ายทอดฉากที่มันน่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ออกมาได้ คือความงามทางศิลปะตรงเนี้ยมันไม่ได้ไปลดทอนความน่ากลัวเลยนะ กลับยิ่งเสริมเข้าไปอีกเหรอคะ ใช่ครับ มันกลับยิ่งขยายพลังของสารที่เขาต้องการจะสื่อ ให้มันกระทากใจผู้ชมได้อย่างรุนแรงมากขึ้นไปอีก ๆ โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้ต้องกลับไปพิจารณาภาพนี้ใหม่เลย งั้นก็ขอทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อเล่นๆนะคะว่า นอกจากภาพนี้จะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงเรื่องราวในอดีตแล้วเนี่ย ศิลปะชิ้นนี้มันท้าทายให้เรากลับมาตั้งคำถาม กับการรับรู้ความขัดแย้งต่างๆในยุคปัจจุบันของเรายังไงได้บ้าง เรากำลังมองเหตุการณ์ต่างๆผ่านมุมมองแบบไหน แล้วศิลปะเนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยเปลี่ยนมุมมองของเรา หรือทำให้เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นได้จริงหรือเปล่าคะ